มารีโรวาคือบุคคลที่ถูกกล่าวถึงมากคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของนิวออร์ลีนส์เธอถูกขนานนามว่าเป็นราชินีวูดูแห่งนิวออร์ลีนส์มีเชื้อสายแอฟริกันฝรั่งเศสเครโอลที่มีชื่อเสียงเรื่องพลังจิตการรักษาด้วยสมุนไพรและพิธีกรรมวูดูที่ผสมผสานความเชื่อระหว่างแอฟริกาและคริสต์นิกายแคทอลิกเข้าด้วยกันมารีเรวัวเกิดในนิวออร์ลีนส์รัฐลุยเซียนาซึ่งขณะนั้นยังอยู่ภายใต้การปกครองของสเปนเธอมีพ่อเป็นชาวฝรั่งเศสเคโอลและแม่ชาวเฮติเธอเป็นชาวผิวดำที่มีอิสระซึ่งในยุคนั้นชาวผิวดำมักตกเป็นทาสเธอถูกเลี้ยงดูและได้รับการศึกษาที่ดีเยี่ยงคนผิวขาวในสมัยนั้นและเธอมักจะใช้เวลาศึกษาศาสนาอยู่ในโบสถ์เป็นประจำเธอผ่านการแต่งงาน2 ครั้งและหลังการเสียชีวิตของสามีคนที่2เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอเริ่มสนใจในพิธีกรรมบูดูสถานที่สำคัญที่มารีเลวัวใช้ศึกษาพิธีกรรมคือที่คองโกสแควร์พื้นที่กลางแจ้งที่ชาวเคโอลและทาสใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมของชาวแอฟริกันจนในเมื่อปีคศ1830มารีเรวัวกลายเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของชุมชนวูดูในคืนพระจันทร์เต็มดวงผู้คนจะมารวมตัวกันเป็นวงล้อมใหญ่มารีจะอยู่ตรงกลางสวมชุดขาวประดับงูอันเป็นสัญลักษณ์ของเทพแห่งสติปัญญาและพลังศักดิ์สิทธิ์ในวูดูพวกเขาจะร้องเพลงตีกลองและเต้นรำเพื่อเข้าสู่ภวังค์มารีจะใช้งูศักดิ์สิทธิ์ที่ชื่อแกรนซอมบี้งูนี้จะเลื้อยไปมาในระหว่างพิธีเหมือนเป็นสื่อกลางระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณเมื่อพิธีกรรมดำเนินไปบางคนจะตกอยู่ในภาวะเจ้าเข้าและเชื่อกันว่ามารีสามารถอัญเชิญพลังวิญญาณมาปกป้องและช่วยเหลือผู้มาขอพรได้ไม่เพียงแค่พิธีกรรมในคองโกสแควร์เท่านั้นมันว่ามารีมีพลังพิเศษในการรักษาโรคเธอจะผสมสมุนไพรเข้ากับเวทมนต์วูดูเพื่อรักษาโรคระบาดในสมัยนั้นหนึ่งในตำนานที่โด่งดังที่สุดของมารีคือเหตุการณ์ที่เธอช่วยชายคนหนึ่งให้รอดพ้นจากการถูกประหารชีวิตเรื่องมีอยู่ว่าชายคนหนึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรและถูกตัดสินให้แขวนคอแม่ของเขาหมดหนทางจึงไปขอความช่วยเหลือจากมารีเธอทำพิธีโดยใช้ไก่ดำเครื่องรางและน้ำมนต์พิเศษเพื่ออ้อนวอนขอให้เทพวูดูช่วยในวันพิพากษาเชือกที่ใช้แขวนคอชายคนนั้นขาดถึง3 ครั้งซึ่งเป็นสัญญาณตามความเชื่อว่าพระเจ้าหรือวิญญาณไม่ต้องการให้ชายคนนี้ตายสุดท้ายเขาก็ได้รับอภัยโทษและถูกปล่อยตัวแม้ว่ามารีจะขึ้นชื่อเรื่องการช่วยเหลือผู้คนแต่มีเรื่องเล่าว่าเธอก็สามารถใช้เวทมนต์วูดูเพื่อลงโทษศัตรูได้เรื่องมีอยู่ว่าชายคนหนึ่งซึ่งเป็นนักการเมืองชื่อดังในนิวออร์ลีนส์เคยสัญญาว่าจะช่วยเหลือชุมชนเคโอลแต่เมื่อเขาได้รับอำนาจแล้วเขากลับหักหลังผู้คนและออกกฎหมายที่กดขี่คนผิวดำมารีโกรธแค้นและเริ่มทำพิธีกรรมเธอใช้ตุ๊กตาวูดูซึ่งทำจากขี้ผึ้งและเศษเสื้อผ้าของชายคนนั้นเธอปักเข็มลงไปที่ตุ๊กตาทุกคืนก่อนที่เขาจะนอนไม่นานหลังจากนั้นนักการเมืองคนนี้เริ่มมีอาการปวดหัวรุนแรงโดยไม่ทราบสาเหตุเขาเริ่มเห็นภาพหลอนเป็นงูและคืนสุดท้ายก่อนตายเขาส่งเสียงกรีดร้องอย่างหวาดกลัวและเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจล้มเหลวผู้คนต่างเชื่อว่านี่คือพลังของมารีเรวัวที่สามารถสาปแช่งศัตรูจนถึงแก่ความตายได้นอกจากนี้มารีเรวัวขึ้นชื่อเรื่องคาถาความรักซึ่งเป็นที่ต้องการของหญิงสาวและภรรยาที่ต้องการให้สามีซื่อสัตย์เธอจะให้หญิงสาวพกถุงวูดูซึ่งบรรจุสมุนไพรน้ำหอมและขี้ผึ้งพิเศษมีการให้ผู้หญิงอาบน้ำสมุนไพรผสมผงวูดูเพื่อให้เสน่ห์เพิ่มขึ้นบางครั้งก็จะมีการปักเข็มลงไปที่บริเวณหัวใจของตุ๊กตาวูดูเพื่อให้เป้าหมายรู้สึกผูกพันกับผู้ที่ทำพิธีมารีเรวัวค่อยๆห่างหายจากการทำพิธีกรรมในช่วงบั้นปลายชีวิตและเสียชีวิตในวัย79 ปีที่บ้านของเธอในนิวออร์ลีนส์แต่แม้ว่าเธอจะจากไปตำนานของเธอก็ยังอยู่
หลุมศพของมารีเลวัวตั้งอยู่ที่เซนต์หลุยส์เซเมทอรีที่1ในนิวออร์ลีนส์และกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนมักไปขอพรโดยการวาดสัญลักษณ์กากบาทบนหลุมศพเพื่อขอให้เธอช่วยให้สมหวังมารีเลวัวคือหญิงสาวที่ผสมผสานความเชื่อทางศาสนาเข้ากับวูดูจนกลายเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเธอมีบทบาทสำคัญในชุมชนและเป็นที่เคารพของผู้คนทุกชนชั้นแม้ว่าเธอจะเสียชีวิตไปแล้วแต่ตำนานของเธอยังคงอยู่และทำให้เธอเป็นราชินีวูดูที่ไม่มีใครลืมหากคุณชอบคลิปนี้ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะขอบคุณค่ะ